ณหมู่บ้านแห่งนี้มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่เศร้าอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าคนในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดถูกฆ่าตายอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนเลยทีเดียวสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมู่บ้านหนึ่งซึ่งหมู่บ้านนี้มีอาชีพปั้นหุ่นขายไม่ว่าจะเป็นหุ่นตัวเล็กๆจนถึงขนาดเท่าคนจริงทำกันอย่างสวยงามประณีตบรรจงแล้วนำไปขายหรือทำตามสั่งของคนที่มาว่าจ้างแต่หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชายแดนเมื่อถึงคราวเคราะห์ของคนในหมู่บ้านทุกคนในหมู่บ้านจึงหลีกเลี่ยงชะตากรรมอันเลวร้ายนั้นไม่ได้เป็นกำลังใจให้ช่องไทยสารแหน่ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเมื่อพร้อมกันแล้วมาฟังกันเลยครับผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับไอ้ชาวฟังว่าเย็นๆของทุกวันชาวบ้านในหมู่บ้านปั้นหุ่นนี้จะนำหุ่นดินปั้นมาเผาไฟเพื่อให้เกิดความแข็งแรงทนทานก่อนที่จะนำไปตกแต่งให้สวยงามและนำออกไปขายในขั้นตอนสุดท้ายชาวบ้านทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงคนเก่าคนแก่ทุกคนในหมู่บ้านนี้จะมีฝีมือในการปั้นหุ่นกันทุกคนเหมือนเป็นกรรมพันธุ์ทุกคนเมื่อเกิดมาในหมู่บ้านแห่งนี้พอเริ่มจำความได้ก็อยู่กับการปั้นหุ่นปั้นดินทุกคนในหมู่บ้านแค่เอาก้อนดินขึ้นมาก็สามารถปั้นให้เป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการได้อย่างง่ายดายทุกคนในหมู่บ้านละแวกนั้นจะรู้ว่าทุกคนในหมู่บ้านนี้มีฝีมือในการปั้นหุ่นปั้นดินให้สวยงามได้ไม่มีใครเกินดังนั้นเมื่อต้องการหุ่นปั้นรูปคนหรือรูปสัตว์ต่างๆพวกเขาก็จะเข้ามาที่หมู่บ้านนี้สั่งทำบ้างหรือเลือกซื้อเลยก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบแม้แต่สั่งทำเพื่อนำไปขายต่อเอากำไรก็มีมากดังนั้นหมู่บ้านปั้นหุ่นนี้ทุกคนในหมู่บ้านจึงมีฐานะที่ดีถึงขั้นร่ำรวยกันเลยด้วยหุ่นที่พวกเขาปั้นเป็นที่นิยมกันอย่างมากรูปปั้นสัตว์รูปปั้นเทวดาที่อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆก็มาจากฝีมือของพวกเขาทั้งสิ้นกลางปีของปีหนึ่งได้เกิดสงครามของกลุ่มชนขึ้นหมู่บ้านแถวนั้นเกิดทุกข์เข็ญข้าวยากหมากแพงเพราะภัยสงครามรู้กันอยู่แล้วว่าที่ไหนมีสงครามที่นั่นจะไม่มีความสงบสุขเลยในเวลานั้นหมู่บ้านใกล้เคียงของหมู่บ้านปั้นหุ่นหลายหมู่บ้านถูกปล้นถูกเผาทำลายมีคนล้มตายกันมากมายคนในหมู่บ้านปั้นหุ่นก็เป็นทุกข์เป็นกังวลใจกับทรัพย์สินเงินทองของตัวเองหลายครัวเรือนเตรียมอพยพหลบหนีข้ามประเทศไปอยู่ในที่ที่สงบสุขหลายคนหาวิธีเก็บซ่อนทรัพย์สมบัติของตนเพื่อไม่ให้พวกสารเลวมาปล้นชิงไปได้แต่คนที่มีลูกสาวสวยๆยิ่งกลุ่มหนักเป็นทวีคูณด้วยความเป็นห่วงลูกหลานของตัวเองแล้ววันแห่งความวิปโยคก็มาถึงเมื่อกลางดึกของคืนหนึ่งมีเสียงปืนดังขึ้นเพราะมีเสียงร้องตะโกนของกลุ่มคนบอกให้ชาวบ้านทุกคนออกมารวมกันที่ลานกลางหมู่บ้านใครไม่ออกมามีแต่ตายกับตายอย่างเดียวชาวบ้านพากันออกมาจากบ้านมารวมกันที่ลานของหมู่บ้านด้วยความกลัวอกสั่นขวัญแขวนบ้านไหนที่ไม่ยอมออกมาแต่โดยดีบ้านก็จะโดนไฟเผาโดนทุบตีอย่างป่าเถื่อนเมื่อชาวบ้านมารวมกันอยู่ลานกลางหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วชายร่างกายใหญ่โตหน้าตาเหี้ยมโหดคาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มโจรก็บอกให้ทุกคนเอาทรัพย์สินเงินทองออกมาให้พวกมันอย่าได้ชักช้าไม่งั้นพวกโจรเหล่านี้ก็จะฆ่าไม่ให้เหลือพวกมันให้ชาวบ้านกลับเอาของมีค่าออกมาให้พวกมันเมื่อชาวบ้านแยกย้ายกันกลับเข้าไปในบ้านไม่นานก็ออกมาพร้อมกับห่อเงินที่พวกตนเก็บหามาได้เอาออกมากองรวมกันไว้ให้พวกโจรใจทมิฬเมื่อหัวหน้ากลุ่มโจรเข้ามาดูห่อเงินแกะออกเทรวมกันมันก็ตวาดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าพวกมึงจะลูกไม้กับกูเหรอมีคนเขาบอกว่าหมู่บ้านปั้นหุ่นของพวกมึงรวยสุดแล้วในบริเวณหมู่บ้านแถวนี้แต่เงินน้อยนิดที่พวกมึงเอาออกมานี่กูว่ามันไม่ใช่นายบ้านของหมู่บ้านปั้นหุ่นก็พูดขึ้นด้วยเสียงอันสั่นหวาดกลัวว่าพวกเราเอาเงินที่พวกเรามีออกมาให้หมดแล้วพวกเรามีเท่านี้จริงๆเมื่อพูดจบร่างของนายบ้านก็ลอยหงายหลังล้มพลักลงไปนอนคลุกฝุ่นในทันทีนั้นเพราะหนึ่งในกลุ่มโจรใช้เท้าถีบเข้าที่ยอดอกของแกอย่างแรงชาวบ้านลูกเมียที่เห็นเหตุการณ์ก็กลูกันเข้าไปพยุงนายบ้านขึ้นมาพร้อมกับถามกันระงมว่าเป็นอย่างไรบ้างนายบ้านตอนนี้จุก
พูดอะไรไม่ออกได้แต่จ้องมองพวกกลุ่มโจรเหล่านั้นด้วยสายตาอาฆาตแค้นกูให้โอกาสพวกมึงอีกรอบไปเอาเงินทองที่มีค่าออกมาให้กูไม่งั้นพวกมึงตายแน่พร้อมพูดพวกมันก็จ่อปืนหลายกระบอกเข้ามาที่กลุ่มของชาวบ้านนายบ้านเมื่อดีขึ้นแล้วก็พูดขึ้นว่าพวกเรามีแค่นั้นจริงๆไม่เชื่อก็ขึ้นไปค้นบ้านเรือนของพวกเราได้เลยเมื่อในบ้านพูดจบหัวหน้าโจรหน้าเหี้ยมก็จ้องมองเขม็งไปที่หน้าของนายบ้านแล้วออกคำสั่งให้ลูกน้องขึ้นไปค้นบ้านของชาวบ้านทุกคนไม่นานกลุ่มโจรเหล่านั้นก็กลับมาพร้อมกับรายงานหัวหน้าของพวกมันว่าไม่เจออะไรเลยไม่มีของมีค่าใดๆสร้างความโกรธเคืองให้กับหัวหน้าโจรเป็นอันมากเผาบ้านพวกมันให้หมดอย่าให้เหลือหัวหน้าโจรตะโกนสั่งลูกน้องกลุ่มโจรเหล่านั้นจุดคบใต้แล้วโยนใส่หลังคาบ้านที่มุงด้วยหญ้าคากันทุกหลังไฟลุกพรึบขึ้นอย่างรวดเร็วชาวบ้านหลายคนวิ่งไปยังบ้านของตัวเองเพื่อที่จะดับไฟแต่อนิจจาพวกเขาก้าวขาออกวิ่งได้ไม่ถึง2 ก้าวก็ถูกกระสุนปืนเจาะเข้ากลางลำตัวบ้างหัวบ้างนอนตายกันอนาถชาวบ้านหลายคนเมื่อเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นก็เหลือที่จะทานทนวิ่งกรูกันเข้าไปหากลุ่มโจรเหล่านั้นหมายจะประหัตประหารพวกมันให้สิ้นแต่มือเปล่าหรือจะสู้มีดสู้ปืนนับ10กระบอกได้ชาวบ้านนอนตายกันเกลื่อนเหลือแต่ผู้หญิงที่เป็นภรรยานั่งกอดกันร้องไห้ระงมแสงไฟลุกโชติช่วงทั่วหมู่บ้านอนาถชายชะกันในหมู่บ้านตายกันหมดไม่เหลือหญิงสาวที่เหลือรอดอยู่ตอนนี้กอดศพลูกศพสามีร้องไห้ปานจะขาดใจเด็กเล็กเด็กน้อยร้องไห้กระจองงอแงด้วยความหวาดกลัวยังไม่จบแค่นั้นก่อนกลุ่มโจรกลุ่มนี้จะจากไปหัวหน้าโจรก็พูดขึ้นด้วยความดุดันโกรธเกรี้ยวขัดเคืองใจไปว่าข้าอย่าให้เหลือไม่นานสภาพของหมู่บ้านปั้นหุ่นก็มีเหลือสิ่งมีชีวิตใดที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียวข่าวการตายของคนทั้งหมู่บ้านของหมู่บ้านปั้นหุ่นสร้างความสะเทือนใจให้กับหมู่บ้านใกล้เคียงเป็นอย่างมากต่างก็สาปแช่งพวกโจรใจทมิฬเหล่านั้นให้พวกมันตกนรกหมกไหม้กันทุกคนเหตุการณ์ผ่านล่วงเลยไปเนิ่นนานประมาณ5 ปีกว่าเหตุการณ์ไม่สงบก็เริ่มจางหายเหตุการณ์บ้านเมืองสงบสุขขึ้นโจรป่าโจรทมิฬลดน้อยลงชาวบ้านก็ทำมาหากินกันเป็นปกติสุขอยู่ดีกินดีขึ้นบ่ายของวันหนึ่งได้มีกลุ่มชายชะกัน10 กว่าคนเดินผ่านหมู่บ้านเชิงเขามุ่งหน้าเข้าไปทางที่ตั้งของหมู่บ้านปั้นหุ่นที่กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปตั้งแต่กลุ่มโจรฆ่าตายกันทั้งหมู่บ้านกลุ่มชายชะกันนี้เดินรีบเร่งเหมือนพวกเขามีธุระสำคัญที่จะต้องไปทำให้สำเร็จลุล่วงตะวันเริ่มบ่ายคล้อยลงเรื่อยๆในที่สุดกลุ่มชายชะกันเหล่านั้นก็มาถึงหมู่บ้านปั้นหุ่นที่ตอนนี้มีเถาวัลย์เครือไม้ขึ้นปกคลุมเสาบ้านที่ดำเป็นตอตะโกเพราะโดนเผาหุ่นปั้นที่ปั้นเสร็จแล้วยังตั้งระเกะระกะอยู่ทั่วไปในบริเวณหมู่บ้านมองดูน่ากลัวยังไงบอกไม่ถูกที่น่าอเนจอนาถใจมากที่สุดก็คือโครงกระดูกของคนที่ตายในหมู่บ้านกองเกลื่อนอยู่ตรงกลางลานของหมู่บ้านนั่นแสดงว่าศพของคนตายในหมู่บ้านนี้ถูกปล่อยให้เน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติไม่ได้ถูกนำไปประกอบพิธีกรรมใดๆเลยช่างน่าเศร้าใจยิ่งนักพวกเราต้องหาสมบัติให้เจอโดยเร็วข้าสืบรู้มาว่าพวกมันซ่อนสมบัติไว้ในหมู่บ้านนี้แหละหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านร่ำรวยสมบัติที่พวกมันซ่อนไว้จะต้องมีมากมายอย่างแน่นอนชายร่างใหญ่หน้าตาเยี่ยมพูดขึ้นถ้ามองดีๆไอ้พวกคนที่มานี้พวกมันก็คือกลุ่มโจรที่มาปล้นฆ่าคนในหมู่บ้านปั้นหุ่นเมื่อ5 ปีก่อนนั่นเองพวกเขามาในคราวนี้เพราะรู้ว่าในหมู่บ้านปั้นหุ่นต้องมีสมบัติของชาวบ้านที่ซ่อนไว้มากมายพวกเขาจะเข้ามาเอามันเวลาผ่านไป5 ปีกว่าจะทำให้ผู้คนไม่สงสัยพวกเขาว่าเป็นกลุ่มคนฆ่าล้างหมู่บ้านปั้นหุ่นนี้ในกลุ่มคนที่มานี้มีหมอผีมาด้วยคนหนึ่งเพื่อที่จะให้ช่วยค้นหาสมบัติที่ซ่อนไว้ในหมู่บ้านลงมือกันเถอะชายร่างใหญ่หน้าเยี่ยมพูดขึ้นชายชราร่างผอมเกรงที่เป็นหมอผีก็นั่งขัดสมาธิบริกรรมคาถาอยู่ครู่ก็มีสายลมพัดหมุนวนไปมารอบกลุ่มคนที่มาเมื่อสายลมนั้นหยุดพัด
หมอผีเฒ่าก็ลืมตาขึ้นแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างผู้มีชัยแล้วพูดว่าสมบัติอยู่ในหุ่นปั้นนี่เองทุกคนมองหน้ากันแล้วก็อุทานออกมาเกือบพร้อมกันว่ามิน่าทำไมเราคิดไม่ได้นะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านปั้นหุ่นการซ่อนเอาสมบัติของตัวเองไว้ในหุ่นปั้นก็จะง่ายและคิดไม่ถึงกลุ่มคนเหล่านั้นเดินหาอุปกรณ์เพื่อที่จะใช้ทุบหุ่นดินปั้นที่มองเห็นกระจัดกระจายอยู่ทั่วหมู่บ้านร้างซึ่งเหล็กค้อนไม้ที่เป็นอุปกรณ์ปั้นหุ่นของคนในหมู่บ้านก็ยังมีอยู่เมื่อได้ค้อนเหล็กเหมาะมืออดีตหัวหน้าโจรใจทมิฬก็ทุบหุ่นปั้นรูปคนตัวใหญ่ที่ถูกตั้งไว้บริเวณหน้าบ้านที่ถูกไฟไหม้เหลือแต่ตอนั้นเมื่อหุ่นดินนั้นแตกทุกคนก็ต้องตกตะลึงตาค้างเพราะสิ่งที่อยู่ในท้องของหุ่นนั้นมีทั้งเหรียญเงินเหรียญทองเครื่องประดับและของมีค่าอยู่มากมายเลยทีเดียวมันร่วงหล่นลงไปกองอยู่กับพื้นต่อหน้ากลุ่มคนที่มาทุกคนพากันหัวเราะด้วยความดีใจและสะใจต่อมาหุ่นทุกตัวที่ตั้งอยู่ทั่วไปในหมู่บ้านก็ถูกทุบไปทีละตัวทีละตัวจนหมดไม่เหลือหุ่นอยู่เลยซึ่งบางตัวก็มีสมบัติน้อยบ้างมากบ้างแล้วแต่ฐานะของบ้านที่ปั้นหุ่นนั้นบางตัวก็ไม่มีแต่เมื่อเอาสมบัติเงินทองที่ได้มารวมกันมันก็มากโขอยู่เมื่อแบ่งกันก็จะทำให้ทุกคนที่มาพอจะตั้งตัวได้อย่างสบายเมื่อสมบัติทรัพย์สินเงินทองของชาวบ้านหมู่บ้านปั้นหุ่นที่ตายไปแล้วถูกนำมากองรวมกันไว้เรียบร้อยพร้อมที่จะแบ่งปันกันหมอผีเฒ่าก็ขอตัวไปทำธุระส่วนตัวในป่าเมื่อหมอผีเฒ่าเดินลับหายเข้าไปในป่าแล้วหนุ่มร่างใหญ่หน้าเหี้ยมหรืออดีตหัวหน้าโจรเก่าก็เริ่มแบ่งสมบัติให้กับทุกคนที่มาเท่าๆกันเมื่อแบ่งเสร็จก่อนที่ทุกคนจะได้เก็บเอาสมบัติเงินทองที่ได้เข้าห่อเข้าพกของตัวเองจู่ๆอดีตหัวหน้าโจรก็มีสายตาที่แข็งกร้าวจ้องมองสมบัติทุกคนใจของเขาตอนนี้อยากได้สมบัติไว้คนเดียวถ้าพรุ่งนี้ตายหมดสมบัติทั้งหมดก็จะเป็นของเขาเมื่อคิดได้เช่นนั้นเขาก็ชักมีดพกออกจากเอวจ้วงแทงไอ้คนที่อยู่ใกล้ที่สุดดับคาที่อนาถ2-3 คนที่อยู่ใกล้ๆก็ตายอนาถคอขาดกระเด็นด้วยยังไม่ทันตั้งตัวอะไรวะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งของคนในกลุ่มอุทานออกมาแต่มันก็กระเด็นหงายหลังลงไปนอนตายทันทีกระสุนเจาะเข้าที่กลางหน้าผากของมันแล้วทุกคนที่เหลือในกลุ่มก็มีอาการเหมือนอดีตหัวหน้าโจรตาลุกวาวโรดชักปืนชักมีดออกมาฆ่ากันเองจนตายเกลื่อนลานกลางบ้านนั้นอดีตหัวหน้าโจรตอนนี้เลือดไหลทะลักท่วมตัวเพราะ2 หนุ่มที่เหลือที่ยังไม่ตายจ้วงแทงด้วยมีดเข้าที่กลางทรวงอกแต่2 หนุ่มก็ต้องดับดิ้นไปเมื่อมีเสียงปืนดังขึ้น2 นัดทั้ง2กระเด็นไปนอนตายอเนกอนาถตามกลุ่มเพื่อนในมุมมืดของป่าหมอผีเฒ่ายืนมองด้วยความสะใจไม่นานอดีตหัวหน้าโจรก็ล้มฟุบลงไปนอนตายจมกองเลือดตามพักพวกไปหมอผีเฒ่าเดินออกมาจากมุมมืดนั้นเข้าไปสำรวจดูทุกคนว่าสิ้นใจตายกันหมดหรือยังไม่นานหมอผีเฒ่าก็เดินมาเก็บห่อทรัพย์สินเหล่านั้นเข้าไว้ในย่ามของตัวเองจ้องมองศพผู้คนเหล่านั้นน้ำตานองหน้าพูดออกมาเบาๆกับตัวเองว่าทรัพย์สินเหล่านี้เป็นของพี่น้องลูกหลานของข้าในหมู่บ้านนี้ข้าแก้แค้นให้พวกเจ้าได้สำเร็จแล้วอีกไม่นานข้าจะกลับมาเก็บกระดูกลูกหลานของข้าทำพิธีพูดจบน้ำตาก็รินไหลออกมาไม่ขาดสาย3 วันนับจากนั้นหมอผีเฒ่าพร้อมผู้คนอีกนับ10พระภิกษุชรารูปหนึ่งก็เดินทางเข้าไปที่หมู่บ้านปั้นหุ่นที่เคยรุ่งเรืองนั้นเมื่อไปถึงทุกคนเห็นสภาพศพของอดีตกลุ่มโจรที่เคยทำเรื่องจันไรไว้กับหลายๆหมู่บ้านแถมหมู่บ้านปั้นหุ่นก็ถูกพวกมันฆ่าล้างหมู่บ้านทุกคนช่วยกันเก็บซากกระดูกของชาวบ้านที่กองละเกะละกะอยู่มารวมกันไว้แล้วก็หาไม้หาฟืนเข้าไปสุมศพที่กำลังเน่าเหม็นของกลุ่มโจรชั่วก่อนที่จะจุดไฟให้พระเพลิงเผาไหม้ศพของคนชั่วอย่างพวกมันไม่ให้เหลือซากไม่นานพิธีกรรมทางศาสนาสำหรับซากกระดูกของชาวบ้านที่ตายอเนจอนาถอยู่เป็น 4-5 ปีก็เสร็จสิ้นหมอผีเฒ่าหลั่งรินน้ำตาออกมาพร้อมพูดขึ้นเบาๆกับตัวเองว่าถ้าข้าอยู่หมู่บ้านในวันนั้นก็คงตายไปพร้อมลูกหลานแล้วเพ
ร้อมกับถอนหายใจยาว วันนั้นที่หมอผีเฒ่าแกไม่อยู่ที่หมู่บ้านเพราะว่ามีคนมาว่าจ้างให้แกไปทำพิธีกรรมที่หมู่บ้านอื่น เมื่อแกกลับมาที่หมู่บ้านในอีก2 วันต่อมาจึงพบกับสภาพอันน่าหดหู่นั้นแกออกตามหากลุ่มโจรเหล่านั้นจนเจอด้วยอาศัยรักยมโหงพลายที่แกเลี้ยงไว้ช่วยเหลือบอกกลุ่มโจรเหล่านั้นว่าตัวเองรู้ว่าสมบัตินั้นซ่อนอยู่ไหนเมื่อจะแบ่งสมบัติจึงได้ให้ผีเลี้ยงของแกเข้าสิงคนเหล่านั้นฆ่ากันเองตายตกตามกันเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอชาก็พูดขึ้นว่าน่าสงสารคนในหมู่บ้านนี้นะผู้เฒ่ามองหน้าไอชาผมสังเกตเห็นว่ามีน้ำใสๆไหลออกมาจากตาของผู้เฒ่าด้วยและได้แต่คิดว่าสมบัติใครๆก็หวงกว่าจะหามาได้ด้วยความยากลำบากกลับมาต้องตายเพราะแค่คนละโมบอยากได้ของคนอื่นเท่านั้นคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าแปลกๆหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่กดติดตามได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ